ซนพีเตอร์กูว่ากูกำลังตกอยู่ในนิยายวายว่ะฮะเห็นนะนิยายที่ซอนเขียนอ่ะมันมีชื่อของพี่ทำได้ไงอ่ะเอาคนที่ไม่ถูกกันมาเขียนให้รักกันเนี่ยนะมันก็แค่นิยายป่ะพี่คือถ้าพี่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะพี่จะซีเรียสทำไมสาบานเลยว่าถ้าอะไรวายๆพวกเนี้ยนะอยู่ในหัวของพี่จริงอ่ะขอให้นิยายวายที่ซอนเขียนเป็นเรื่องจริงเลยสาบานWho are you ทำความรู้จักกับบุคคลเบื้องหลังกันแล้วเรามาพูดถึงนักแสดงหลักกันบ้างดีกว่ามาดูกันสิว่าติวเตอร์ไฟเตอร์ซนและสายฟ้าเป็นยังไงนักแสดงหลัก4คนเป็นยังไงบ้างสำหรับการทำงานเอาน้องเซนก่อนเลยกินเก่ง energy เยอะจริงๆแล้วเซนจริงๆอยากนิยามไว้ว่าจริงๆแล้วเรียกว่าอ้อนดีกว่าทุกครั้งสายตาจมูกปากของน้องเนี่ยเวลาที่น้องเข้าซีอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นพี่ซีเนาะหรือเราเป็นไฟเตอร์เนี่ยเราก็คงหลงรักตัวติวเตอร์ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะน้องเซนอ้อนเก่งมากต้องยอมรับว่าบทติวเตอร์เนี่ยหายากมากเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่แบบความรู้สึกมันซับซ้อนมากมันก็ไม่ได้เป็นความที่เราจะต้องแบบหาคนเล่นแล้วแบบคนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้มันต้องเป็นคนที่แบบว่าเหมาะกับบทนี้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าติวเตอร์เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างอะที่มันแบบมันเข้ากันอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าติวเตอร์เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่มึงดูแปลกๆอ่ะมีอะไรอยากจะบอกกูปะเตอร์กูว่ามึงรับติวเองให้พี่ไฟเถอะแต่บ้านมึงกำลังลำบากอยู่ด้วยสวัสดีครับผมเชนสุภพงศ์นะครับผมรับบทเป็นติวเตอร์ครับติวเตอร์นะครับผมก็หลายๆคนที่รู้ดีว่าติวเตอร์เนี่ยเป็นคุณหนูมาก่อนครับเป็นคุณหนูแล้วก็วันหนึ่งชีวิตของติวเตอร์เนี่ยก็พลิกผันครับผมจากคุณหนูมาเป็นคุณหนูที่ต้องสู้ชีวิตเพราะว่าครอบครัวเกิดล้มละลายขึ้นครับผมทำให้คนในครอบครัวเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่เองหรือพี่สาวเองต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดพี่ครับยังไม่ถึงรอบที่ต้องเก็บไม่ใช่หรอครับก็มึงติดตังจ้าจี้กูอะแล้วกูว่าแมทซันอะกูเป็นลูกกูจะมาเก็บนะผมเข้าใจพี่แต่มันอีกตั้ง5 วันไม่ใช่หรอครับจริงๆเซนส์กับติวเตอร์คล้ายกันมากเพราะว่าเซนส์กับติวเตอร์ใช้สมองในการดำเนินชีวิตหลักเหตุและผลแต่ติวเตอร์จะมีความเก็บงำความรู้สึกต่างๆไว้เยอะกว่าเซนส์เป็นคนแสดงออกรู้สึกแสดงออกชอบแสดงออกรักแสดงออกแต่ติวเตอร์เป็นเหมือนกับเหยียบเลือด2 แคมครับรักนะเดี๋ยวแสดงออกบ้างเดี๋ยวไม่แสดงออกบ้างส่วน C เนี่ยเขาก็ดูเป็นหนุ่มแบบเขาเรียกว่านะมีความแบดแล้วก็มีความแบบว่าโกโก้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องมารับบทเป็นพี่ไฟที่ต้องมีความแบบว่าสตรองเรารู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ย C เหมาะหรือเปล่าแต่เรามองว่าพอ C มาแคสแล้วเฮ้ยเรารู้สึกว่าหลายๆอย่างของ C อ่ะมันก็เป็นไฟเตอร์จริงๆ C จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปหรือว่าได้เจอกันครั้งแรกก็น้องค่อนข้างมีความกังวลอยู่บ้างแล้วก็เราพอได้มาออกคิวแรกจริงๆน้องถือว่าเป็นแบบปรับตัวเร็วมากตั้งใจมากแล้วก็เต็มที่หลังๆเนี่ยเริ่มมีการแบบขายมากขึ้นมีการพูดคุยกันแล้วรู้สึกว่าพอมันจูนกับเซนแล้วแบบเคมีมันลงตัวนะจริงๆเรารู้สึกว่าคู่นี้น่าสนใจเหมือนกันอย่างนี้เลยนะแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวลงเอาอยู่ตรงนี้เลยมาโอเคมาสวัสดีครับผมซีพฤกษ์พานิชนะครับผมรับบทเป็นไฟเตอร์ครับไฟเตอร์ฮะคาแรคเตอร์ของไฟเตอร์ก็พี่ไฟนี่แหละที่ติวเตอร์เนี่ยชอบเรียกก็เป็นคนที่แบบปากไม่ค่อยตรงกับใจนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่ามีกำแพงในตัวเองสูงนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบมีฐานะร่ำรวยนะครับก็เลยชอบใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับผมซึ่งพี่ไฟเนี่ยก็เป็นคนพูดจาไม่ค่อยจะถูกกับใครเท่าไหร่พูดจาไม่ค่อยดีอ่ะสรุปพี่ไฟก็คือแบบเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะเลิกแกล้งผมวะหน้า8 C ก็เหมือนกันใช้ความรู้สึกในการดำเนินชีวิตเยอะมากแต่ C จะอยู่ในบรรทัดฐานของความถูกต้องมากกว่าไฟเตอร์เพราะฉะนั้น C เลย
ไม่ได้แตกต่างจากไฟเตอร์นะครับ แต่ต้องพัฒนาตัว C ให้ไปเทียบเท่าไฟเตอร์ให้ได้ในด้านความรู้สึก แล้วพี่แน่ใจเหรอว่าพี่คุยกับหวาแค่สบายใจอะไม่ได้ปกปิดอะไร ปกปิด มึงคิดว่ากูปกปิดอะไร จริงๆแล้วอะพี่ชอบผู้ชาย มึงพูดอะไรของมึง ชอบผู้ชาย ไอเตอร์ ชอบผู้ชาย ทำไมรู้สึกแบบนี้วะเตอร์ ส่วนของจิมมี่เราเรียกน้องว่าถั่วงอก จริงๆแล้วน้องสูงแบบหัวหลิมๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วน้องแบบตอนแรกจิมมี่เป็นคนที่เราเป็นห่วงที่สุด แต่พอได้มาลองแสดงแล้วเขามีเสน่ห์มากๆแบบพอดูแล้วเราก็รู้สึกอมยิ้มพอเข้าคู่กันระหว่างกับทอมมี่เงี้ยน่ารักมาก อย่างจิมมี่อย่างที่ทุกคนบอกไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือว่า acting coach ตอนแรกก็จะมีความกังวลกับน้องพอสมควรเพราะว่าจิมมี่เนี่ยไม่คือใหม่มากคือแบบศูนย์เลยไม่เคยทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่าพอเล่นไปน้องมีเสน่ห์มากเล่นธรรมชาติมาก เหมือนน้องเป็นคนที่พอคนเราไม่ได้คิดอะไรเยอะๆครับน้องเขาก็จะเล่นโฟล์มากสำหรับจิมมี่เรามองว่าเฮ้ยเราคิดไม่ผิดหวังกับการที่เราแบบรู้สึกว่าคนนี้ยังไงต้องเป็นสายฟ้าทั้งที่ตอนแรกครับมันแทบจะโอกาสเป็นศูนย์ มันจะเบื่อความหล่อแม่งจริงๆเขากลัววะทุยพวกมึงกูไปก่อนนะเว้ย คุณกลัวอะไรผมไม่ทราบครับ ใครกลัวมึงกูแค่รำคาญ สวัสดีครับผมจิมมี่การคนอะไรชื่อเล่นยาวกว่าชื่อจริง ครับผมจิมมี่การนะฮะการกิษณพันธ์ก็รับบทเป็นสายฟ้าครับผมคาแรคเตอร์ของสายฟ้าเป็นคนยังไง เป็นคนกวนๆนะฮะเป็นคนเจ้าเล่ห์คิดจะแกล้งใครสักคนน่ะคิดจะแกล้งถ้าเกิดว่าแกล้งเขาแล้วเขาแบบไม่ชอบมันยิ่งแกล้งแล้วสนุกนะฮะผมนี่ก็คือคาแรคเตอร์ของสายฟ้าครับ อะไรของมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ยตกใจเป็นนางเอกนิยายเกาหลีเลย ใหญ่บ้านี่มันชีวิตจริงจะบ้าเหรอ มึงจะลนอะไรขนาดนี้เนี่ย สวัสดีครับชื่อทอมมี่สิทธิโชคเผื่อพูนผลนะครับรับบทเป็นซนนะครับผมครับมารับบทซนได้ไงล่ะฮะก็จริงๆผู้กำกับนะครับเขาเปิดแคสนักแสดงนะครับแล้วก็คาแรคเตอร์ทอมอาจจะค่อนข้างตรงหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าไม่ตรงก็ไม่รู้นะแต่คือแบบก็ได้รับบทนี้มานะครับผม ทอมมี่ด้วยความเป็นเด็กตั้งใจ พื้นฐานของน้องเป็นคนขี้กังวลแหละ แต่พอได้มาลองเล่นพอได้อยู่เงี้ยน้องจะมีคำติดปากเสมอว่า ผมเป็นซนได้ทุกครั้งที่อยู่กับจิมมี่เหมือนแบบทุกคู่อะค่ะเวลาเราทำซีรีส์วายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอมันอยู่ด้วยกันเขาเริ่มรักกันแล้วค่ะเคมีมันก็จะพุ่งพล่านมากๆเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ บอดนี่เดี๋ยวกูจับคอร์ดให้ก่อนเอานิ้วมา ตัวละครของโซนคาแรคเตอร์คือเป็นนักเขียนนิยายไซไฟเพราะฉะนั้นเขาจะคิดไปก่อน คิดไปล่วงหน้าจินตนาการไปล่วงหน้า ซึ่งบทที่ให้มาก็ทำให้ตัวโซนเนี่ยจินตนาการไปด้านหน้า แต่ความแตกต่างคือตัวทอมมี่อยู่กับปัจจุบัน ก็เลยทำให้โซนกับทอมมี่มีพื้นที่ยืนคนละครึ่ง เพื่อที่ทำให้ตัวละครน่ะดูสบายขึ้น และไปถึงความรู้สึกมากขึ้น ซนพีเตอร์กูว่ากูกำลังตกอยู่ในนิยายวายว่ะจะบอกว่าคาแรคเตอร์ซนกับตัวผมเองนี่จริงๆแล้วค่อนข้างต่างกันแบบสุดขั้วนะฮะแต่ว่าเหมือนกับเล่นไปเล่นมาเนี่ยผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบที่ผมได้รับบทซนเนี่ยเพราะผมเหมือนซนหรือเปล่าอาจจะมีบางอย่างที่เหมือนหรือว่าเล่นบทซนเยอะเกินไปจนแบบว่าตัวเองเริ่มกลายเป็นซนแบบนี้คาแรคเตอร์ของซนนะครับก็จริงๆซนก็จะเป็นคนแบบโกโก้เป็นคนแบบว่ากระตกกระตากอะขี้วายอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นนักเขียนนิยายไซไฟนะฮะซึ่งเป็นนักเขียนนิยายไซไฟที่ตกอับทำอะไรก็ ไม่ค่อยมีคนสนใจเป็นคนแบบเป็นเด็กกากคนหนึ่งแล้วซึ่งซนเนี่ยมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าซอนซึ่งเยซอนเนี่ยก็เป็นนักเขียนนิยายเหมือนกันแต่เป็นนักเขียนนิยายวายจริงๆแบบเราสองคนจะไม่ค่อยถูกกันไม่ค่อยแบบว่าชอบตีกันนะครับกัดกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่ที่กูสาบานกับซอนอะชีวิตกูแม่งก็เริ่มไปในทิศทางนั้นเลยนะเว้ย ซนเนี่ยคิดมาก กลับบ้านเดี๋ยวที่สำคัญนะเว้ยมีชื่อมึงอะอยู่ในนิยายน้องกูด้วย เฮ้ยเตอร์มึงรู้เปล่าวะว่าหวาชอบอะไรอ่ะ พี่ผมถามพี่จริงๆเหอะเรื่องแค่เนี้ยทำไมพี่ไม่รู้วะพี่เคยใส่ใจอะไรเพื่อนผมบ้าง นี่ทะเลาะกันอีกแล้วใช่ปะ ซึ่งพี่ไฟท์เนี่ยนะครับผมก็มา
เรียกว่าคุยกันกับหวานแล้วติวเตอร์ด้วยความว่าเป็นคนที่รักเพื่อนมากเลยรู้สึกว่าเอ๊ะพี่คนนี้น่าจะไม่จริงใจกับหวานนะติวเตอร์ก็เลยพยายามหาทุกทิศทางเพื่อพิสูจน์ว่าพี่คนนี้ครับผมไม่จริงใจกับเพื่อนหรือว่าเป็นคนดีหรือเปล่าหรือเป็นคนไม่ดีนะครับผมถึงจุดหนึ่งที่พิสูจน์ไปเรื่อยๆโดยใช้เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปพิสูจน์เลยครับผมจนติวเตอร์มีความรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้เรารู้สึกแปลกๆแล้วทำไมถึงเรารู้สึกเหมือนว่ารู้สึกดีกับคนนี้นะครับก็คือพี่ไฟนั่นแหละ ทำไมรู้สึกแบบนี้วะเตอร์ ติวเตอร์ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องใช้หัวใจเนี่ยหรือว่าสมองในการคิดในการตัดสินใจว่าความรักครั้งนี้เราจะต้องทำยังไงเพราะวันหนึ่งติวเตอร์ก็รู้สึกดีกับพี่ไฟแล้วติวเตอร์ก็เลยต้องมาหาวิธีว่าเราจะต้องตัดสินใจยังไงดีนะครับผมเรียกว่าตัวละครนี้สนุกมากก็ฝากทุกคนติดตามติวเตอร์ด้วยนะครับผม เรื่องราวของไฟเตอร์ฮะก็ไม่ถูกกับติวเตอร์เหมือนเป็นความหมั่นไส้อะไรไม่รู้เหตุผลกับน้องคนนี้ว่าทำไมถึงหมั่นไส้หมั่นเคี้ยวได้ขนาดนี้เราก็พยายามหาเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงหมั่นไส้ขนาดนี้ฮะจนวันหนึ่งนะฮะก็ต้องให้ติวเตอร์นะฮะมาติวอิงให้พี่ไฟนะฮะเพราะว่าพี่ไฟไม่เก่งอิงนะฮะก็ได้เริ่มรู้สึกแบบมีความมั่นใจมากขึ้นว่ารู้สึกไงกับติวเตอร์ฮะ เฮ้ยเอาหนังสือผมมาพี่เอามาพี่ไฟเอาหนังสือมาเอามา อาจจะเป็นเพราะความรักไม่มีคำตอบเลยบอกไม่ได้จริงๆเพราะเชื่อว่าความรักที่ฉันตามหาจะเร็วจะช้า